ภารกิจของเราในวันนี้นะครับชื่อภารกิจว่า Acoustic Singing Challenge คนที่ไม่ได้มาวันนี้เขาจะพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ ผู้ที่ชนะได้แก่พีทและน้องแพทจิครับผมอยากไปเฟรนด์ชิพไทม์กับผมน่าจะเลือกฟีฟ่าครับนี่มันโคตรดริปเขามันแนบชิดกระซิบด้วยความรู้สึกแค่สกินเชฟใจมันเริ่มฮิตฝากไปหนึ่งคิสชนิดที่ไม่ต้องฝึก Love is nothing you can't touch ไม่ต้องใช้อะไรมาวัด Let me clear เอาให้มันชัดเคลียร์ความรู้สึกไม่ได้พูดไม่ใช่ไม่รักที่รู้อยู่ไม่ใช่ไม่รู้มาฉันดูจะรู้ว่า Love is only you และนี่คงเป็นความรักเราไม่ต้องวุ่นวายอีกแล้วฝังใจด้วยสายตาสัมผัสลงไปในรักจริงไม่ต้องพูดจาก็เข้าใจ Let's again chip นี่มันโคตรดริปเขามันแนบชิดกระซิบด้วยความรู้สึกแค่สกินเชฟใจมันเริ่มฮิตฝากไปหนึ่งคิสชนิดที่ไม่ต้องฝึก Let's again chip Love you รู้ยังฝากไปหนึ่งคิส Love you รู้ยังแต่เป็นเธอไกลๆก็ต้องเข้าใกล้ไม่ชอบให้อยู่ไกลไม่คิดถึงง่ายชอบมองตามตัวเธอไม่ว่าอยู่ไหนก็จะได้จับมือลูบหัวก็จะอ่อนไหวอยากกอดให้เธอรู้ว่าจะมีใครอยากบอกเธอได้สัมผัสจริงใจอยากตอบเธอว่ารักมากเท่าไหนปากที่วางไว้ตรงหน้าผากนี้ไงอรุณสวัสดิ์น้องๆศิลปินทุกคน ในเช้าวันนี้จะให้ผู้ชนะจากภารกิจเมื่อคืนได้ทำการเลือกเพื่อนที่สนใจเพื่อออกไปใช้ช่วงเวลาเฟรนด์ชิพไทม์ร่วมกันด้านนอกและเนื่องจากเมื่อเช้าวันนี้ทางทีมงานได้รับการแจ้งจากน้องภูว่ามีการติดภารกิจกระทันหันจึงทำให้ผู้ชนะจากภารกิจเมื่อคืนไม่สามารถเลือกน้องภูไปใช้ช่วงเวลาเฟรนด์ชิพไทม์ในวันนี้ได้ผมว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันครับว่าแพทจีน่าจะเลือกริวจินแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมก็เลยไม่เชื่อเหมือนกันมีในใจอยู่ประมาณ 2-3 คนเหมือนกันครับทั้งแบบเป็นคนที่จะเป็นคนใหม่ๆแล้วแบบอยากลองไปด้วยกันกับคนที่แบบแบบอยู่มานานแล้วก็คนนี้เป็นคนที่แบบเรียกไงผมแบบอยากทำความรู้จักแต่แรกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากเปิดใจคนนี้มากขึ้นอยากแบบสนิทมากขึ้นครับถ้าเป็นช้อยส์นี้น่าจะดีที่สุดครับคือผมก็ไม่แน่ใจครับว่าผมจะชนะอีกไหมก็และในตอนนี้น้องแพทจิและน้องพีทได้ทำการเลือกเพื่อนที่จะไปใช้ช่วงเวลาเฟรนด์ชิพไทม์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนแรกคนที่น้องแพทจิเลือกได้แก่ฟีฟ่าไปเที่ยวไปเที่ยวค่ะคุณนี่ออกบ้านบ่อยเหมือนกันนะครับไม่ค่อยอยู่บ้านเลยนะจริงคุณนี่ฮอตเลยยังไงมาบอกพี่ด้วยรู้สึกดีที่แบบวันก่อนผมได้พูดไปตรงๆว่าแบบก็อยากรู้จักกันมากขึ้นแล้วแบบวันนี้แบบกลายเป็นว่าแบบก็มาเลือกผมจริงๆก็อาจจะมีส่วนในวันนั้นที่แบบทำให้เลือกก็เป็นไปได้ครับจีแล้วพี่ป้าแล้วทำไมรู้สึกแล้วแต่น้องเลยครับว่าน้องจะเลือกใครไปใช้เวลาร่วมกันก็ใช้เวลาร่วมมากับน้องสักพักแล้วครับก็แบ่งให้คนอื่นบ้างครับและคนถัดมาคนที่น้องพีทเลือกพีทจะเลือกใครได้แก่ใครอะฟีฟ่า2 คนเลยเหรอมันซ้ำกันปะ2 คนได้เหรอช็อกครับแบบประหลาดใจดีครับแล้วจะไปยังไงอ่ะไปกัน3 คนเหรอเพราะฉะนั้นเราจะขอเชิญน้องฟีฟ่าออกมาปรึกษากับทีมงานสักเล็กน้อยคือฟีฟ่าจะได้เลือกอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบเลือกกะว่าจะไปกับใครก็คือไปได้คนเดียวอย่างงี้ป่ะก็ make sense นะการที่แบบ
เลือก Friendship Time คนหนึ่ง ก็แบ่งกันไปเหรอ ถ้าให้เลือกระหว่างแพทจิและพีทฟีฟ่าต้องการจะไปใช้ช่วงเวลา Friendship Time กับใครครับ โหถ้าเลือกไม่ได้แล้วแบบสามารถไปกับทั้งสองคนได้ไหมครับ ในกรณีที่จำเป็นต้องเลือกหนึ่งคนจริงๆ ฟีฟ่าจะเลือกใครครับ อ๋ออันนี้คือผมต้องเลือกจริงๆเหรอครับเฮ้ย อยู่บนโต๊ะโอ้ยมาติกาโอ้ยชอบแล้วใจเย็นเราจะให้ตัวไหนแล้วถ้ามันแย่งกันอ่ะโอเคกินเสร็จแล้วลงนะครับ ตัวต่อไปลงเก่งมากเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยนี่แม่มาแล้วไม่มาเหรอมาแล้วไม่มาอยากรู้อะว่าถ้าจะเลือกพาร์ทเนอร์คืออยากได้พาร์ทเนอร์เป็นแบบไหนก็อยากได้พาร์ทเนอร์ที่แบบสบายใจแล้วก็ถ้าจะทำงานตัวเนี้ยก็ต้องแบบอยู่ไปอีกนานใช่ไหมอยากได้คนที่แบบมีแพชชั่นก็สู้ไปกับเราได้แล้วก็แบบเข้าใจกันและกันแต่ที่สำคัญสุดก็มีแพชชั่นแหละจริงแล้วฟ้าจริงๆก็แบบคล้ายๆกันอ่ะไม่ได้ต่างกันเลยจากที่คุยกันแบบแพทจีเป็นคนดูแบบมีแพชชั่นเหมือนแบบอยากทำเรื่องร้องเรื่องเต้นด้วยโอเคเลยจากตอนแรกที่แบบผมยังไม่เคยคุยแล้วหรือว่าสนิทกันขนาดนั้นแบบพอได้คุยก็รู้ว่าเป็นคนที่นิสัยดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับ จริงๆก็เหมือนกันอะคล้ายๆกันอยากได้แบบก็เป็นคนที่มีแพชชั่นนั่นแหละแบบลุยด้วยกันได้ใช่แล้วแบบในรายการนี้ป้ามีสนใจใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ก็ยังดูอยู่นะแล้วพี่คอปอะฮะพี่คอปเปอร์พี่เขาก็นิสัยดีอ่ะก็นิสัยดีก็โอเคเลยก็คงดูไปเรื่อยๆแหละยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรขนาดนั้นอ่ะอย่าตีกันไปตัวอื่นมั้งแพทเลือกแล้วเหรอเปล่าก็เห็นแบบฟีฟ่าอยู่กับพี่คอปบ่อยไงมันก็แบบวันแรกๆแบบอยากรู้จักกันก็เลยแบบได้คุยกันบ่อยแล้วแพทกับริวล่ะที่เข้ามาซีซั่นเนี้ยได้แบบเล็งๆใครไปไหมแบบหรือว่าเล็งกันเองยังเหมือนฝ้ายแหละยังไม่รู้เลยก็มารู้จักกับเพื่อนๆใหม่ๆก่อนเพราะมันก็มีเวลาให้ใช้อีกตั้งหลายวันเราก็ปล่อยใจได้คุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีแบบรู้สึกว่าฟีฟ่าก็มีมุมแบบน่ารักดีครับเต็มเลยโอ้ my god ถ้าแพทจิกับพีทโอเคที่จะให้ไปใช้เวลาเฟรนด์ชิพไทม์กับทั้งสองคนในวันเดียวกันก็ไปได้ไหมครับ ผสมน้ำหอมว่ะสุดยอดอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่จะมาสอนวิธีการปรุงน้ำหอมนะคะ เหมือนกันเลย เยอะมากจริงๆนะเลือกได้แล้วเนี่ย เดี๋ยววันหลังนะ
ถ้าติดใจก็มาบ่อยๆอะประมาณนี้แหละมาบ่อยๆหยิบไม่ขึ้นเลย น่าจะต้องใช้ อะไรม ไม่เต็มเลยเฮ้ยหอม ดีขึ้น หอมเลย หอมปะซี่ปกติฟ้าชอบเทศกาลอะไรก็ไง จะบอกอะไรให้ฟัง คือ เรื่องเนี้ยมีแค่กับพี่พอส โอ้ยว่า คุณรู้ไหมว่าจดหมายที่คุณได้ไปอ่ะ อ๋อวันแรกนะ ใช่ ไม่รู้ว่านี่ ไม่ได้ ไม่รู้ ส่งให้นะ ตอนแรกคิดว่าพี่พอสแต่ว่า ผมเป็นคนส่งให้ ฟ้าส่งให้เหรอจริงยัง จริงจริงเชื่อไหม ไม่เชื่อ เอานะก็รอดู ผมรอดูรายการ อุตส่าห์มาบอกนะเนี่ย จริงเหรอ ใช่ อันนี้ไม่คิดนะไม่คิดว่าแบบไม่พี่พอสก็พี่ภูส่งมา เป็นคนส่งเองเป็นคน จริงเหรอ เขียนใช่ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก แบบกะว่าจะไม่บอกไงว่าแบบให้ไปดูในรายการเอาละกันอะไรอย่างงี้ ทำไมคุณส่งให้ผมอะ ฮะ ทำไมคุณส่งให้ผมอะ ก็เห็นว่าแบบเป็นน้องใหม่เข้ามา มัก แบ เน่ บ มักเน่ อาจจะยังทำตัวไม่ถูกก็เลยบอกว่ามักเน่สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อขอบคุณครับเฮ้ยช็อกเลยเนี่ยตอนแรกไม่คิดว่า ใช่ไหม คุณเลยคุณแบบตัวเลือกสุดท้ายที่ผมจะคิดอะ งั้นเดี๋ยวเขียนว่ามักเน่แล้วกัน ได้มาเลยแล้วแต่คุณเลยงั้นถ้าผมไปใช้ข้างนอกคุณก็จะงงอะทำไมมันเขียนมักเน่วะ ไม่บอกให้เพื่อนไปดูรายการสิจะได้ เพื่อนไปดู เอง รายการจะได้เข้าใจนะ ไปดูรายการเองนะครับ อุ้ยคุณผมนับ10 ครั้งอย่างเนี้ยอาจจะแตกก่อนคุณได้ใช้นะทำตกแตกขนาดนี้นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไร และในวันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งอย่างสำหรับน้องๆที่ยังเหลืออยู่ เราจะเปิดโอกาสพิเศษให้ชิงรางวัลไปใช้ช่วงเวลาเฟรนด์ชิพไทม์ที่ด้านนอก โดยจะให้ทุกคนได้เขียนชื่อสมาชิกคนที่เราอยากออกไปด้วยกัน หากมีคู่ไหนที่เขียนชื่อแมทช์กัน ก็จะได้รับสิทธิ์ในการออกไปด้านนอกครับ จากนี้ไปขอให้น้องศิลปินทุกคนงดการปรึกษากันในทุกกรณี เราจะให้น้องๆไปเขียนชื่อหย่อนลงในกล่องจดหมายทีละคนครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆนอนส่วนตัวรู้สึกสนใจออโต้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งคุยหรือว่าได้คุยอะไรกันขนาดนั้น ก็ตอนแรกใช่ไหมครับก็คิดว่าถ้าวันเนี้ยพี่ภูอยู่เนี่ยก็อาจจะเลือกพี่ภูเพราะว่าร้องเพลงด้วยกันมาไงเมื่อคืนก็เลยคิดว่าเผื่อแบบก็ขอบคุณหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมแต่พี่ภูไม่อยู่ก็เลยคิดว่าอยากรู้จักกับนอตมากกว่านี้ก็เลยเลือกนอตครับโต้อยากทำทรายไหลมานานแล้วชอบมากสวัสดีครับมาแล้วนะ แล้วชาเลนจ์ร้องเพลงเป็นไง สนุกปะ ก็ดีนะสนุกดีแล้วก็แบบทุกคนร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็ตัวร้องเพลงกับพี่ภูใช่ไหมก็ดีนะแบบเขาก็ร้องเพลงเพราะดี ชอบไหม ชอบอะไร เนี่ย ชอบอันนี้มากก็ชอบศิลปะไง แล้วพี่ภูอะชอบไหม ก็ดี ก็ถือว่าร่วมงานได้คือพี่เขาก็เป็นงานแล้วเขาก็แบบมีความสามารถอะไรอย่างนี้ก็แบบ ก็ถือว่าเป็นแบบการทำงานด้วยกันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วครับโอเคครับสวยอ่ะโอเค แล้วโตรู้ว่าเราจะเลือกใครอ่ะ เลือกได้แล้วหรอยังไม่ทันได้แบบทำความรู้จักกับคนอื่นเยอะๆขึ้นเลย แต่เราไม่ได้บอกนะว่าเราจะเลือกโตอ่ะ เอ้าโต้ก็ไม่ได้คิดว่าน้องจะเลือกโต้ซะหน่อย ไม่แล้วอยากรู้ว่าน้องอยากเลือกใคร ก็อยากรู้น้องก็แล้วแต่น้องนั่นแหละอยากรู้จักใครก็เลือกสิ รอดูน้องชนะชาเลนจ์เนี่ยคนนั้นแหละคนที่น้องจะเลือกอะ อ้าว
งั้นรอน้องชนะละกัน แต่ชนะเมื่อไหร่ไม่รู้ก็อีกทีนึงนะ โต้อาจจะชนะก็ได้ แล้วก็จะได้รู้ว่าโต้จะเลือกใคร อืม ตอนน้องอยากรู้ไหมโต้จะเลือกใคร อยากแต่ก็คงพอเดาได้แหละ ใครนะ อาจจะเป็นรักแรกพบ หรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ ดูดิ เป็นรูปหัวใจเลย อ่า เลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย ขี้บ่น ก้าว เป็นคุณนายขี้บ่นเหรออืม ก็อยากทำให้บทสี คุณนายขี้บ่นนี่ชอบเลี้ยงหมาปะ ถ้าโต้ชอบเลี้ยงหมา แต่โต้ไม่ได้ขี้บ่น อ๋อ แล้วอยากเลี้ยงหมาปะ ก็อยากนะทำไมหรอ อ้าวถามเฉยๆสนใจหมาเด็กปะ ก็น่าสนใจ อ้าวแต่คุณบอกคุณสนใจหมาเด็กแต่ผมเป็นตัวสำรองไม่ใช่เหรอ ใครบอกว่าไม่มีใครเป็นตัวสำรองไม่มีใครเป็นตัวอะไรทั้งนั้นแหละ จริงอะ จริง แต่ด้วยผมเห็นมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ก็นอนไม่มาวันร้องเพลงไง ไม่ก็นอนติดภารกิจปะล่ะ นั่นแหละแล้วก็ไม่ได้แข่งกันเลย ก็แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็คือ จะร้องคู่น็อตเหรอ เอาก็ถ้าครูเขาเห็นน็อตร้องเพลงเขาอาจจะให้น็อตร้องกับโต้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ แต่น็อตอาจจะไม่ร้องพอถ้าพี่ภูก็ได้มั้ง โต้ก็สอนได้ จริงปะ จริง อ๋อคือจะสอนว่างั้น เอ้าก็ช่วยๆกันได้ อืม สอนร้องสอนเต้นโต้ก็สอนได้นะ เราสลับกันเวลา ทำไม ให้โต้สอนร้องสอนเต้นน็อตอย่างเราก็จะสอนอย่างอื่นแทน สอนอะไร ไม่ต้องรอหรอก อยากจะเลือกปังในครั้งนี้ก็เพราะว่าแบบในครั้งแรกที่เราไปเฟรนด์ชิพไทม์กันผมรู้สึกผมอยู่กับเขาแล้วสบายใจมากๆถ้ามีโอกาสก็อยากมากินด้วยกันอีก ตอนแรกปังคิดว่าจะเขียนชื่อคอปเปอร์ครับ แต่นึกถึงตอนเมื่อคืนคอปเปอร์บอกว่าพรุ่งนี้อยากพักผ่อนปังก็เลยไม่เขียนชื่อใครลงไปครับ อยู่บ้านกับคอปเปอร์นั่นก็คือเป็นการแมทช์ของปังแล้วก็จริงๆตอนแรกจะเลือกพี่นนท์แล้วครับ แต่ว่า ผมว่าเขาคงไม่อยากไปกับผมแหละทุกคนก็รู้อยู่ ผมก็เลยเลือกเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งก็เลยเลือกริวจินปล่อยให้พี่น็อตเขาแฮปปี้ของเขาดีกว่าเลือกพี่พรครับเพราะว่าเขาคอยเชียร์ทุกคนเลยก็อยากจะรู้จักพี่พรมากขึ้นครับ จริงๆผมตั้งใจมาหาพาร์ทเนอร์นะแต่ว่าด้วยความที่ผมต่างกับอายุห่างกับน้องๆมากมันเลยแบบรู้สึกเป็นน้องกันหมดเลยครับก็เลยแบบก็ให้กำลังใจน้องๆอยากให้มีคนที่แมทกันมากกว่าว่าเนี่ยพี่มาว่าเรื่องจดหมายพี่ระวังทำไมตั้งแต่เข้ามาพี่คิดว่าเราจะยังเลิกกันอยู่ปะพี่อะยังไงอะพี่ก็เลือกแพทเว้ยแต่ว่าก็เข้าใจว่าเราเข้าเรียลลิตี้กันมาก็มาทำความรู้จักกับคนใหม่ๆแพทถูกใจใครหรือว่าแพทก็ไปทำความรู้จักได้เลยจะเลือกใครพี่ก็โอเคแล้วไม่เห็นส่งจดหมายให้ผมเลยเนี่ยแต่ผมยังส่งให้พี่เลยตั้งใจวาดด้วยเอาพี่ก็พกติดตัวตลอดไม่เห็นเหรอพี่ไม่ส่งแต่ว่ามีคนอื่นส่งให้ผมนะวันนี้สนุกมากไว้ไปกันอีกนะพอไปมาผมรู้สึกว่าเขาดูน่ารักดีก็เลยเขียนให้แล้วทำไมไม่เลือกพี่อะจะได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆบ้างไง
โอเค ก็ทำความรู้จักแล้ว แต่ถ้าไม่มีก็พี่ก็อยู่ตรงนี้เสมอ นั่นแหละ รู้สึกผิดนิดนึงที่ผมเริ่มลังเลเอง ก็ไม่เป็นไร เข้ารายการมามันก็ต้องมารู้จักคนใหม่ๆไหมซีซั่นที่เราก็รู้จักกันแล้วซีซั่นนี้ก็ไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเข้าใจชิวๆตามใจน้องอยู่แล้วเว้ยโอ้ย เป็นไง เป็นไงบ้าง ได้ไหม ฮะ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เชื่อ เอาดี แล้วพี่ได้ไหม เป็นไงบ้าง ๆ ก็ดีนะ แล้วพี่รู้ไหมว่าได้ของใคร อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนเดิมเขาไม่ได้เขียนชื่อมาให้อ่ะ มันไม่ได้เขียนชื่ออยู่แล้ว แต่พี่อ่านพี่ต้องพอรู้เนื้อเรื่องไหมว่าเขาเขียนเรื่องอะไรที่แบบรู้แค่ อ๋อ 2 คนอะไรเงี้ย เขาก็เขียนว่าหมาเด็กก็ไม่แย่นะ ก็แอบยิ้มนะ เป็นพี่ว่าแอบยิ้ม ก็เขาถามโตตอนที่เวิร์กช็อปว่าเราชอบหมาเด็กไหม ก็ตอบไปในจดหมายว่าหมาเด็กก็น่ารักดีนะ ใส่สติกเกอร์หัวใจว่าตรงปิดอะเนี่ยตรงเนี้ยสติกเกอร์หัวใจว่า เป็นเป็น ได้เขาด้วย ไม่แต่ว่าจะใช่จริงหรอ เพราะว่า โอ้ เขาเพิ่งไปร้องเพลงกับพี่ภูมานะ แล้ว ตอนที่ไปเล่นทรายไหลกันน่ะเขาบอกว่าพี่ภูก็ไม่ได้แย่นะ เขาบอกพี่อะนะ เออ ก็แค่อยากให้พี่หึงพี่ไม่เคยหึงไง ไม่จริงอ่ะ ดูก็รู้ โอ้อันนี้คืองอนกลับละ ไม่งอน เนี่ยมันมีหัวใจอะกระดาษก็สีส้มเนี่ยเหมือนไปะเลยที่ผมว่าเห็นเนี่ย จริงปะ จริงมันก็อยู่นั่งอยู่เขียนอยู่ด้านล่างด้วยกัน อ้าวเหรอเขาจะส่งให้ทำไมในเมื่อเขายังไม่ได้สนใจ แล้วก็พี่ส่งให้เขาต้องส่งให้พี่สิ อ๋อ มารยาทว่างั้น ตามนั้น เพราะว่าพี่ภูไม่อยู่ไงเขาก็เลยเขียนว่าให้นี่ พี่คิดเยอะเนาะ อ้าว มันเป็นไปได้หมด ถูกปะแล้วของพี่ฟ้า ฮะ ไม่ได้ ไม่เชื่อเอาดีๆ ได้1 ใบ ใคร ฮะ ใคร ไม่รู้เพราะว่าที่เขียนในกระดาษมันเขียนว่าโหฮอตนั้นเนี่ยแบบ มีคนได้ไปเฟรนด์ชิพไทม์ด้วย2 คนเลยอะไรเงี้ยคือบอกว่าเอ้ยจะเป็นใครนะ แค่ถ้าอ่านทั้งหมดในกระดาษก็แบบน่าจะพอเดาๆได้แต่ไม่ได้แน่ใจขนาดนั้น แต่พอผมคิดเลยดีก็มีคนหนึ่งที่แบบน่าจะเป็นไปได้คือเวฟครับเขียนมาให้ เขียนให้ฟีฟ่าครับเพราะว่าก็รู้สึกสบายใจ ก็เลยเขียนไปถามหน่อยว่ารู้สึกยังไง แล้วแบบว่าเห็นกลับมาก็เห็นเขาดูไม่สบายก็เลยเขียนไป ก็พูดยากครับให้เขาอ่านเองดีกว่า มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว ปัง ได้จนได้ไหม ได้ไหมอุ้ยเห็นแล้ว อ้าวเห็นด้วยเหรอ มานั่งเลย จะแอบสักหน่อย ใครให้นะ อ่านหรือยังครับพี่ เสียดายจังที่ไม่ชนะภารกิจที่แล้ว อดไปกินข้าวด้วยกันเลย โอ้ยแค่นี้เหรอ เดาออกไหมว่าใคร ไม่รู้ ไม่รู้แต่ว่ายิ้ม ไม่รู้เลย จริงๆผมเดาไม่ได้เลยครับพี่ แต่ก็ใจลึกๆก็หวังว่าจะเป็นอย่างที่ใจของผมคิดจริง คือที่ผมเห็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่าผมกับปังได้มีโอกาสไปเฟรนด์ชิพไทม์ในมิชชั่นแรกๆเนาะแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันสบายใจที่อยู่กับเขามันได้คุยอะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบน่าเสียดายจังเลยที่ไม่ได้ไปกับเขารอบนี้ครับ ไม่เป็นไรผมก็ส่งให้นั่นแหละใช่ไหมเถอะ ๆ ไม่เป็นไรน้องพีทก็ ไม่เป็นไรผมไม่ซีอาทิตย์แรก น้อง ได้ พีทพี่เป็นกำลังใจให้ อ๋อครับแล้วผมชิวๆเดี๋ยวคนเนี้ย พี่โตอ่ะ ตึงสุด
มีความเครียดนิดนึง ไม่ต้องพูดก็แต่ขออ่านได้ไหม ให้อ่านให้อ่าน ทำไมมันน่ารักจังอะมี เขาตกแต่งมา ใช่คนนั้นหรือเปล่า ไม่รู้คือในนี้มันบอกหมดเลยลองอ่านดูสิ เฮ้ยผมไม่พูดนะเดี๋ยว ฉันเลยประโยคแรก อ่านได้เลยใช่ไหมเขาเขียนมาว่าแบบไม่รู้นะว่าโต้จะคิดยังไงกับพี่ภูแต่อยากให้มองน็อตบ้างน็อตอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้มีความสามารถแต่น็อตก็จะพยายามทำให้ตัวเองดีพอที่จะเป็นพาร์ทเนอร์ของออโต้อะไรเงี้ยแบบก็เห็นถึงความจริงใจของเขาแต่ว่าก็ไม่อยากให้เขาเครียดไม่อยากให้เขากดดันมากแบบชิวๆ คือน็อตอาจจะแบบว่าไม่ได้มีความสามารถอะไรแบบเต้นก็ไม่ได้เก่งร้องก็ไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยอาจจะไม่น่าออโต้แต่คือน็อตจะพยายามทำเพื่อที่จะเรียกว่าเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับออโต้ให้ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เขาเครียดอ่ะเขาเครียด ของใครตึงกว่าครับแพทหรือคนนี้ เป็นคนละแบบกันอะ เป็นคนละแบบ ตึงไหมตึงไหม ต้องหาเวลาคุยกันเอาใช้คำนี้มากกว่า ซีซั่นนี้มันอะไรเนี่ย มี อะไรใหม่ อะไรใหม่ๆเกินอ่ะ นอนเถอะไม่คุยกับใครแล้ว ๆ นอนฝัน นอนไม่หลับแน่อะสองคนเนี้ยนอนไม่หลับแน่พี่ว่าปิดโคมไฟไหมครับ ได้ครับวันนี้นะครับทุกคน ปิดแล้วนะ กูดไน กูนะครับทุกคนไม่ต้องเครียด กูดไนนะ อย่าไปอย่าไปเครียดรอพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์น้องๆศิลปินทุกคนสำหรับเช้าวันนี้ ขอให้น้องๆเตรียมตัวสำหรับออกเดินทางไปยังจุดหมาย เพื่อทำภารกิจถัดไปครับ พวกคุณแบะตื่นเดี๋ยวฉัน ตื่นเต้นจังเลยครับตื่นเต้นจังเลยครับ นี่พี่ภูไม่ตื่นเหรอ ได้ครับเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมนอนรอพี่ อุ้ยสวัสดีครับพี่โอ สวัสดีครับ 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 เขาใส่สูทมาด้วย อากาศมันหนาวมากต้องใส่สูทนิดนึงครับ หนาวมากลงสนามของจริง วันนี้ไปดูเป็นห้องสว่างเนาะ ครับ เขาพร้อมกัน11 คนเลย โอเค คิดว่าพี่มาทำอะไรวันนี้ มาเป็นโบร เป็นโบได้เหรอโอเค วันนี้นะครับ วันนี้ทุกคนรู้เนาะว่าก่อนจะเข้าค่ายเราก่อนที่จะมาอยู่ในรายการเนี่ยทุกคนก็คงได้ผ่านที่สัมภาษณ์อะไรบางอย่างมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าพี่ก็อยากให้คนดูแล้วก็อยากให้เราทุกคนน่ะได้ร่วมกันแชร์ความคิดกันอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็น่าจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมไปด้วย เพราะว่าการที่จะอยู่ในค่ายดูมันดีเนี่ยแน่นอนว่านอกจากความสามารถรูปร่างหน้าตาครับระบบความคิดก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วพี่ก็อยากจะเห็นมากกว่าทัศนคตินั่นคือแพชชั่นในการที่เราจะอยู่ในวงการนี้ด้วยนะครับวันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาคุยกับน้องๆตัวต่อตัวเพื่อที่จะทำความรู้จักพวกเรามากขึ้นแต่ว่าพี่ไม่ได้มาคนเดียวพี่มีรุ่นพี่คนหนึ่งมาด้วยคิดว่าเป็นใครรุ่นพี่น้ำปิงแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเห็นเขาเป็นไวรัลบ่อยมากถูกต้องถ้าเกิดใครที่จะต้องเป็นเรื่องแต่งหน้าหรือเปล่าไม่เห็นเลยแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรที่เป็นการตอบคำถามก็ต้องเป็นพี่น้ำปิงอยู่แล้วถูกต้องครับเดี๋ยวจะได้เจอพี่เขาพี่น้ำปิงครับผมต้องรอดแต่ว่ามากกว่าการเช็คทัศนคติพวกเราหรือเช็คแฟชั่นพวกเราอ่ะก็อยากจะมาดูด้วยว่าใครคือคนที่ตอบคำถามได้จับใจหรือว่าแสดงแพชชั่นที่ถูกใจพวกพี่ทั้งสองคนเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าเป็นของขวัญเล็กน้อยแล้วกันเพื่อให้พวกเราอ่ะได้มีเวลากับเฟรนด์ไทม์มากขึ้นนะฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเราไม่ต้องเก่งนะเป็นตัวเองได้เต็มที่แล้วก็อยากมีอะไรสอบถามพี่หรือพี่น้ำปิงให้คำแนะนำอะไรก็ถามได้เลยนะครับยังไงพวกพี่รอกันอยู่นะฮะผมสู้ครับสู้
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับวันนี้มาเป็นเกสรับเชิญในเอพิโซดนี้ครับก่อนอื่นน้ำปิงขอ disclaimer ก่อนเลยนะครับน้ำปิงไม่ได้เป็น expert ทางด้านเรื่องการพูดหรือเรื่องนี้แบบเจาะจงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในฐานะของรุ่นพี่ที่เคยผ่านดีมดีเฟรนชิพมาแล้วเนาะแล้วก็พอจะมีประสบการณ์ในการทำงานในวงการบ้างแล้วพอจะได้ออกไปตอบคำถามกับพี่ๆสื่อบ้างแล้วเนาะก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยในการแบบช่วยแบบว่าช่วยให้น้องๆได้แคร็กตัวเองบางอย่างหรือได้มองเห็นจุดพัฒนาบางอย่างที่น่าจะทำให้หลายๆคนได้แบบเติบโตขึ้นแล้วก็อยากมาเช็คอัพด้วยครับเพราะตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางของแบบเรียลลิตี้แล้วเนาะอยากรู้ว่าน้องๆจะแบบว่ามีความรู้สึกอะไรยังไงถึงไหนแล้วก็อยากมาให้กำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เก่งส่งน้องมาทำไมครับ ส่งมาเข้ามาในรายการครับพี่เพื่อที่จะแข่งขันอะไรต่างๆครับแล้วก็หาพาร์ทเนอร์ครับ ไม่แต่รู้ไหมถ้าอยู่ตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับบ้านนะครับ ปังรู้ครับพี่ แล้วคิดว่าจะยังได้อยู่ต่อไหมครับ ก็เตรียมใจไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วครับแต่ก็เวลามันมีการแข่งขันอะไรปังก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ จริงจังมาก ก่อนที่จะถาม งกไม่เข้าใจเลย ก็พี่ถามจริงจังเลยพี่ ขำค่ะไม่มีอะไรโอเค ถือว่าเรามาเขาเรียกว่าไงอะมาละลายพฤติกรรมกันตั้งแต่แรกนะฮะแต่ว่าปังอะก็อยู่กับเรามาเป็นถือว่าครบปียัง ครบแล้ว ครบแล้วเนาะ ครบแล้วครับ แล้วปีหน้าตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างอะครับว่าแบบตัวเองจะอยู่ในจุดไหนของวงการบันเทิงอะไรเงี้ย อยากเก่งยิ่งขึ้นไปอีกนี้ครับผมให้แบบพร้อมกับทุกสถานการณ์ที่เราอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ครับ น้ำปิงว่าน้องปังมีจุดแข็งอย่างหนึ่งคือความจริงใจที่มันออกมาจากน้ำเสียงหรือเจสเจอร์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนคิดไว้แต่ว่าในเรื่องของการที่ต้องออกไปทำงานในวงการบันเทิงเนาะแน่นอนว่าเราเข้าใจมากแอสแบบลูกี้หรือแบบนิวบี้ในวงการนี้แบบต้องอาศัยประสบการณ์เยอะแต่ว่าอยากให้เพิ่มความมั่นใจแล้วก็ในเรื่องของการแบบเรียบเรียงคำพูดบางอย่างที่ถ้าเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้มันก็จะไปถึงคนฟังได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนฟังก็จะเก็ตเราง่ายขึ้นแล้วมีอะไรที่น้องปังอยากแบบอยากถามพี่น้ำปิงไหมหรือว่าอยากถามพี่ออฟอยากปรึกษาอะไรเงี้ยชิวๆระบายหรือความปรึกษาขอคำได้หมดเลย อยากขอคำปรึกษาครับพี่ ครับ ว่าวิธีเพิ่มความมั่นใจในรายการนี้ครับ พี่ว่าปังสามารถแบบไม่ต้องกลัวในการที่จะแบบตั้งคำถาม ครับ หรือว่าการแสดงความคิดเห็นต่างๆอะไรเงี้ยถ้ามันทำอะไรออกมาผิดอ่ะ ครับ สุดท้ายแล้วมันจะได้บทเรียนตรงนั้นอะมาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปนี่แหละมันคือสิ่งที่ปังจะเติบโตขึ้นจากรายการนี้ จุดนี้คนที่จะมาดูเราในรายการนี้ในเรียลลิตี้นี้ก็อยากให้เขาโดนตกด้วยความเป็นตัวน้องปังเหมือนเดิมซึ่งนั่นแหละมันคือสิ่งที่จะอยู่กับเราคงทนมากไม่ว่าจะอีกกี่ปีในวงการนี้ของปังก็เขาก็จะรักที่ปังเป็นปังแบบนี้ก็อยากให้น้องปังแบบเอนจอยกับเวลากับเพื่อนๆมากกว่าแล้วก็มั่นใจในตัวเองเยอะๆครับ ขอบคุณครับพี่ เนี่ยครับ สวัสดีครับ น็อตครับชัชพลวรรณพงศ์ครับอายุ20ครับ เป็นคนหน้าตาแบบว่าชัดเนาะแบบหน้าชัดคล้ายๆพี่เก่งคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้แบบน็อตตัดสินใจเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วมันยังทำให้เราแบบยังขับเคลื่อนเราในทุกๆวันอย่างเงี้ย คือน็อตอยากเขาเรียกว่าช่วยแม่ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าพ่อแม่น็อตหย่าร้างกันตั้งแต่เด็กเนาะก็คือแม่ก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยหาเงินดูแลทุกอย่างในบ้านก็เลยแบบว่าอยากแบ่งเบาได้อะไรอย่างงี้ใช่แล้วมีเรื่องอะไรอยากจะขอคำปรึกษาอยากระบายหรืออยากคุยถึงเรื่องนี้แบบคุยเล่นๆก็ได้เลยกับพี่ออฟกับพี่นภพงศ์ก็ใช่อยากถามก็คือตอนนี้น็อตกังวลว่าทุกคนในเจน 5คือแบบมีความสามารถแบบเก่งมากแต่ละคนคือทั้งร้องทั้งเต้นได้แล้วถ้าสมมติว่าน็อตได้พาร์ทเนอร์ไปอะไรเงี้ยแล้วน็อตแบบไม่ได้ร้องเก่งแล้วก็ไม่ได้เต้นเป็นเงี้ยคือน็อตรู้สึกว่าคนที่จะมาเป็นคู่พาร์ทเนอร์น็อตน่าจะแบบเหนื่อยมากๆเลยที่แบบว่าต้องแบบมาช่วยอะไรน็อตอะไรเงี้ยเราเลยกังวลเรื่องนี้อยู่พี่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนมันพัฒนาได้เรื่อยๆอยู่แล้วเราไม่ได้สามารถ
แมทกันวันนี้ต้องเก่งพร้อมกันวันนี้เท่านั้นนอกใช่ไหม ใช่ก็กรณีตัวอย่างง่ายๆก็อย่างของแบบที่น้ำปิงเลยครับเป็นถึงว่าด้วยความที่เรามีพาร์ทเนอร์ที่มีสกิลการร้องเพลงที่สูงเนาะแน่นอนว่ามันเป็นความกดดันอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนนี้ที่นอนแบบประเมินตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากบอกคือ เราต้องมองไปด้วยว่าเขาเป็นคนที่มีวิชั่นเดียวกับเราไหมอยากจะโตไปกับเราไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีวิชั่นเดียวกับเราที่โอเคเราอยากจะเก่งขึ้นเราจะเก่งไปด้วยกันอะไรเงี้ยนั่นปิงว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกนะเพราะว่ามันก็จะได้ช่วยกัน แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคืออยากให้แบบคีปความใจสู้ไว้แล้วอย่างที่พี่น้ำปิงบอกแบบสุดท้ายแล้วพี่เชื่อว่าน็อตมีข้อดีของน็อตที่ข้อดีนั้นนะบางทีอาจจะเป็นส่วนเติมเต็มให้กับพาร์ทเนอร์อีกคนหนึ่งก็ได้นี่แหละคือเหตุผลที่ทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้ว่าคนนั้นที่เราจะเลือกวิชั่นตรงกับเราไหมเขาพร้อมจะโตไปด้วยกันหรือเปล่าประมาณนี้เนาะสำหรับน้องน็อต เก่งครับเก่งครับ โอ้ยไม่ต้องเก่งพี่ชาวีไม่เก่งเลยครับ ได้สิชอลลี่ พี่ชาวี เราทำไมวันนี้พี่ชาวีใส่สูทมา เอาละปะคนอื่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม คอปเปอร์ ครับอยากถามว่าครับคือด้วยความที่ background story เราทำงานมาสักพักแล้วเนอะแล้วอยากจะรู้ว่าแบบมีช่วงเวลาที่แบบรู้สึกว่ายากลำบากหรือว่าต้องเจอความผิดหวังอะไรเงี้ยจัดการกับแบบความรู้สึกนั้นยังไงครับแบบผมจะคิดกับตัวเองตลอดว่าถึงวันนี้มันไม่ดีวันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่านี้ก็คือคิด positive ไว้ครับว่าโอเคมันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะถึงมันแย่ไปกว่านี้มันก็ต้องเป็นวันที่ดีของเราสิก็จะคอยบอกตัวเองว่าโอเคเอาใหม่อย่าท้อสักวันมันก็ต้องเป็นวันของเราแหละแล้วตอนนี้อยากรู้ว่าสิ่งที่คาดหวังของคอปเปอร์ในการที่มาอยู่ตรงเนี้ยหรือว่ารายการเนี่ยคืออะไรคือจริงๆตอนเข้ามาในรายการนี้ก็คิดว่าแบบอยากจะมาหาเรียกว่าไงประสบการณ์พัฒนาสกิลแล้วก็ได้มาหาเพื่อนใหม่ๆหาน้องๆพี่ๆแต่พอเริ่มอยู่ไปนานๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากหาคนที่เราทำงานด้วยเหมือนกันแบบคนที่เราจะอยู่ด้วยแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแบบเฮ้ยเราได้ทำงานคนนี้อีกแล้วเราได้เจอคนนี้อีกแล้วอยากจะมีคนที่เราแบบเป็นที่พึ่งได้หรือแบบเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วการคาดหวังในวงการบันเทิงอ่ะเราคาดหวังจะได้อะไรจากมันเอ็นโกผมเลยผมอยากมีหนังเป็นของตัวเองหนังที่อยู่ในโรงแล้วก็จะพายายไปดูนั่นคือความใฝ่ฝันสูงสุดของผมแล้วตอนนี้คือคิดยังไงเรื่องการเลือกพาร์ทเนอร์ครับหมายถึงว่าเราพอจะมีในแบบในใจบ้างแล้วหรือยังครับยากเป็นคำถามที่ยากมากๆเพราะแบบถามว่ามีไหมมีครับแต่มันไม่ได้มีแค่คนเดียวนั่นคือความยากของมันอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างสองคนที่เราลำบากใจคือเรื่องอะไรคนหนึ่งก่อนละกันผมเอ็นดูเขาผมรู้สึกว่าผมอยากดูแลเขาอยากจะเรียกว่าไงอะคอยซัพพอร์ตคอยจะโคจรอยู่รอบตัวเขามันมีอะไรดึงดูดมันมีอะไรน่าค้นหาในตัวเขาแต่ในด้านของความสบายใจอันนี้อาจจะสู้อีกคนหนึ่งไม่ได้ผมอยู่คนเนี้ยผมคุยอะไรก็ได้ผมไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วเขาเองคงรู้สึกว่าเขาก็สบายใจกับผมระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องรีบนะหมายถึงว่าสมมติแล้วแบบสมมติว่าเวลาของรายการมันไม่มากพอก็มีถมไปที่แบบเรื่องหลังรายการอันนี้พี่ก็ไม่อยากให้เรากดดันตัวเองมากเกินไปแต่อยากถาม1คำถามถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาบอกน้องคอปเปอร์ว่าทำไมอยู่เป็นคนที่แบบว่าประดิษฐ์คำพูดจังเลยอะไรเงี้ยแบบอยู่จะรับมือกับความคิดเห็นนี้ยังไงครับผมเคยโดนมาก่อนอะไรละกันว่าแบบคือเตรียมมาหรือเปล่าหรือแบบยิ้มนี่คือยิ้มปลอมหรือเปล่าผมก็จะบอกเขาเป็นตรงๆครับว่าแบบโอเคเนี่ยตัวผมเองก็หวังว่าจะเรียกว่าไงเปิดใจรับมันอยากจะลองให้เข้าใจดูฟีลนี้ครับส่วนหนึ่งที่เราถามว่าแบบเคยมีคนทักว่าแบบประดิษฐ์คำไหมแล้วจะรับมือยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเรารีเลทกับน้องคือหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้ถูกเข้าใจผิดเหมือนที่น้ำปิงก็เคยรู้สึกได้อะไรก็เลยรู้สึกว่ารีเลทมากแล้วก็อยากจะถามความเห็นน้องอะไรเงี้ยครับน้ำปิงว่าส่วนหนึ่งมันคือการวิเคราะห์ผู้ฟังมากกว่าว่าตอนนี้เราคุยกับใครเราพูดเพื่ออะไรแล้วตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนถ้าเราอยู่ในจุดที่เราเป็นคนสาธารณะแน่นอนว่ามันมีน้องๆที่ฟังบทสัมภาษณ์เราอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมันอิมแพคต่อคนมากการคิดก่อนพูดเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่เสมอและน้ำปิงเชื่อว่าการเตรียมตัวการคิดว่าจะพูดออกไปแล้วมันไม่ได้กระทบหรือทำร้ายใครมันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆที่ทุกคนควรจะทำโอเคขอบคุณครับโดนใจสวัสดีค่ะสวัสดีครับครูน้องครู
ก็อยากรู้ว่าโอเค เรามาอยู่ในรายการเนี่ยแน่นอนเรารู้ว่าเรามีภารกิจอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เราต้องพัฒนาตัวเองใช่ป่ะเรียนรู้เพื่อนๆอะไรเงี้ยมันคือการเลือกพาร์ทเนอร์อยากรู้ว่าเรามีความคิดเห็นยังไงกับการที่เราเลือกพาร์ทเนอร์ตรงนี้ ตัวพาร์ทเนอร์ผมก็คิดว่ามันเป็นการเรียกว่าเป็นคู่หูในการทำงานด้วยกัน ถ้ามีแล้วแบบซัพพอร์ตกันเนี่ยผมก็จะมองว่ามันโอเคอะไรเงี้ยผมก็มองเป็นเรื่องดีคิดว่าแบบก็ต้องหาพาร์ทเนอร์ที่แบบฟิตอินกับเราด้วยครับในการทำงานเนี่ย คนแบบไหนที่เราไม่ชอบ คนที่ผมไม่ชอบหรอคนที่แบบอาจจะเป็นคนที่แบบพี่ครับ ยังก็ถ้าเป็นคนที่ผมไม่ชอบเลยในเรื่องของในพาร์ทของการทำงานนะก็คือคนที่เรียกว่าเอาเปรียบเรามากกว่าสมมติถ้าเราทำงานด้วยกันแล้วเหมือนเขาถ้าปล่อยให้เราทำหนักอยู่คนเดียวแล้วเขาแบบไม่พร้อมที่จะไปกับเราอ่ะผมก็จะมองว่าแบบเป็นคนที่ไม่เวิร์กในการทำงานแหละเรียนอะไรมานะครับเรียนสังคมครับภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์เหรอใช่เป็นคนที่แบบว่าเจสเจอร์ดีนะครับขอชมก่อนเพราะว่าแบบน้องโอเพ่นมากเลยเวลาพูดหมายถึงว่าแบบไม่ค่อยปิดตัวเท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่แอบนึกว่าเรียนเกี่ยวกับด้านการสื่อสารมาแล้วก็ดูมีประสบการณ์ในการตอบคำถามอยู่นะไม่ได้แบบว่าไม่ค่อยหลบสายตาด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้เลยคือว่าคือด้วยความที่ภูผาเนาะเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าเป็นอินโทรเวิร์ตไหมครับขึ้นอยู่กับคนอยู่กับสถานการณ์มากกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นแบบมูดอารมณ์ความเหนื่อยล้าอะไรของเราเป็นยังไงมากกว่านั่นแหละครับคือพอยต์สำคัญของส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าจุดพลิกจุดชี้ของแบบนักแสดงหรือว่าดาราหลายๆคนที่ทำงานในวงการนี้ก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราจะต้องเตรียม energy บางอย่างที่จะไปเจอกับคนไม่ใช่แค่กับแฟนคลับแต่เริ่มตั้งแต่คนที่อยู่ในกองกับเราหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่รอบๆตัวเราอะไรเงี้ยเพราะทุกคนก็มาทำงานเพื่อเราอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งนะพี่ก็มองว่าด้วยความลุกเป็นคนเข่งขรึมอะไรเงี้ยมันง่ายมากที่จะถูกตัดสินจากคนภายนอกว่ายิงว่าเงียบว่าอะไรเงี้ยแล้วพี่เลยมองว่าจริงๆอยู่เป็นคนที่สู้คนอยู่แล้วก็อยากให้แบบลองแบบโอเพ่นให้กับทุกคนรอบข้างมากขึ้นเข้าหามากขึ้นใช่แต่ว่าลุกเป็นคนแบบว่าดุระดับหนึ่งคือนั่นแหละอย่างพี่น้ำปิงบอกพี่เห็นด้วยมากๆเลยคือสุดท้ายแล้วแบบเราต้องแสดงความเป็นตัวเองในความน่ารักของเขาออกมามากได้มากกว่านี้ครับมันจะทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้นโอเคเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนให้ introvert เป็น extrovert หรือเป็นอะไรเลยแต่แค่ในมุมของการทำงานในการใช้ชีวิตเรามีความน่ารักไม่ว่ากับทีมงานไม่ว่ากับแฟนคลับอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราแบบถูกคนพบมากขึ้นนี่ก็น่าจะช่วยให้น้องภูผาได้แบบได้มีแฟนๆเยอะขึ้นครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับผมไม่ยอมเลยครับคุณพ่อทำไมครับจะให้น้องชายผมขึ้นมาเป็นประธานบริษัทได้ไงครับต้องมาแล้วนะครับมาแล้วเหรอนี่กะจะหุบตำแหน่งกันเลยใช่ไหมฮะยังไงพี่ก็ต้องขึ้นได้เป็นประธานให้ได้แล้วยูจะมาแย่งจากพี่ไม่ได้คุณพ่อว่าไงครับไล่ออกเท่านั้นไม่ใครไล่ผม พอเธอน้องงงโอเคริวจีนคุณหูคุณตากันดีอยากจะถามว่าคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่เดวจินมองว่าเป็นสิ่งสำคัญของแบบของพาร์ทเนอร์ที่แบบอยากมีคุณภาพนี้อยากมีคุณสมบัตินี้อยู่ในแบบตัวของพาร์ทเนอร์เรามากๆคืออะไรครับสำหรับริวคิดว่าน่าจะเป็นความสบายใจที่ได้ทำงานร่วมกันหรือว่าแบบเวลาคุยแล้วมันเป็น energy บวกให้กันนะครับแล้วถ้าวันหนึ่งเขาแบบอยู่ดีๆเขาเป็นnegative energy อะไรเงี้ยเราจะดีลยังไงอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าวันนึงมันเป็น negative energy ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเราก็ต้องคุยกับเขาเพื่อจะปรับความเข้าใจหรือว่ามันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่แบบเขาเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องคุยกับเขาครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ความมั่นใจในการที่จะเลือกคนนั้นหรือคนนั้นจะเลือกเราคือผมค่อนข้างจะมั่นใจครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขายังไงใช่ไหมใช่พูดตรงๆเลยกับแพทจิถูกไหมก็คือตอนแรกก็มั่นใจว่าจะเลือกกันถูกป่ะแต่ตอนนี้มันมีอะไรคือจุดเปลี่ยนแปลว่าเราไปรู้อะไรมาเหรอไม่ก็น้องก็มาคุยกับน้องแต่ก็เข้าใจว่านี่มันรายการของ Gen 5 พวกผม Gen 4 แล้วถ้าเข้ามาแล้วถ้าเลือกกันเองจะแบบไม่จริงๆผมก็แบบเปิดใจให้
คนใหม่ๆทุกคนแต่ว่าก็ยังเป็นแพทเหมือนเดิม โอ้ย อันนี้ชัดเจน แต่แพทไม่รู้ยังไง ใช่ใช่ ก็แค่แบบปล่อยตัวเองเอนจอยไปอะไรเงี้ยพี่ก็เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างมันน่าจะทำให้ลงตัวมากขึ้น แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ๆ หรือมันไม่ได้แบบเป็นไปตามที่หวังก็ไม่เป็นไรอะไรมีโอกาสเยอะรายการนี้ไม่ใช่แบบว่าจุดจบของใครทั้งสิ้นเลย ใช่เราอย่างริวจินที่ตัดสินใจมาตรงนี้ก็จริงๆแกนหลักก็คือก็อยากมาพัฒนาตัวเอง อยากมาร่วมทำแคมเปญที่ตัวเองไม่เคยได้ทำอะไรเงี้ยถูกปะล่ะส่วนน้องพาร์ทเนอร์พี่มองว่าอาจจะดูเป็นแกนหลักของรายการก็จริงแต่ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญมันคือมิตรภาพร่วมกัน แล้วก็การที่เราได้ลองทำงานจริงอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญกว่า สิ่งที่อยากจะเสริมริวจินก็คือว่าความมั่นใจในตัวเองอันนี้คือสิ่งที่แบบต้องหาเวที่จะทำไงก็ได้ให้เรามีความมั่นใจในการที่จะอยู่ตรงนี้พี่รู้สึกว่าตอนเนี้ยริวจินมีดีแต่ว่าริวจินยังมองตัวเองน้อยกว่าสิ่งที่ตัวเองมีเป็นกำลังใจให้ครับ ดีครับ สวัสดีครับน้องเวฟอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ 19 ครับ 19อยากรู้ว่าทำไมเว็บถึงอยากเข้ามาในวงการบันเทิงทำไมถึงเข้ามาอยู่ตรงนี้ จริงๆผมก็อยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าได้มีโอกาสผมก็เลยลองทำเลยครับที่น้ำปิงขอแนะนำก่อนละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องของแบบเจสเจอร์การพูดอะไรเงี้ยอยากให้เราแบบมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ระวังในเรื่องของแบบการแบบติดเม้มปากมันจะทำให้เราเก่งเหมือนสมมุติว่าถ้าพี่ออกปากเลยเมื่อกี้ใช่ถ้าเราติดอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเหมือนกับกำลังปิดตัวกำลังลุ้นนะว่าแบบเฮ้ยน้องจะพูดอะไรน้องจะทำอะไรต่อแล้วแบบมันจะเกรงอ่ะแล้วสิ่งที่ต้องชมคือน้องเป็นคนที่ยิ้มน่ารักมากใช่คือน้ำมิงคิดว่าน่าจะเป็นยิ้มที่แบบตกคนได้อีกเยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้ำมิงแนะนำว่ายิ้มไว้ก่อนถ้าเวฟยิ้มไว้ก่อนน้ำมิงว่าทุกอย่างมันจะดีเข้าใจก็ให้ประสบการณ์เนาะใช่สั่งสมไปนะครับแต่ว่าก็อย่างที่พี่น้ำปิงบอกเลยคือ เรารู้ตัวเองแต่ตอนเนี้ยเราปรับมันก็จะได้เปรียบแต่ว่าก็ให้คีปความเป็นธรรมชาติไว้พี่เห็นความน่ารักความตลกอะไรบางอย่างที่เว็บเป็นตัวของตัวเองอ่ะเราวันนั้นเลยคือแสดงออกมาได้เลยจริงๆเว็บแค่ยังไม่กล้าเอาออกมาใช่นั้นขออีก2 คำถามคือเรื่องพาร์ทเนอร์คิดยังไงจริงๆก็ถ้าพูดตรงก็อยากมีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาตอนนี้มีแบบใครเข้าตาบ้างหรือยังครับจริงๆมีแบบว่ารู้สึกสบายใจด้วยใช่ไหมเขาเข้ามาคุยกับเราเหรอครับหรือเราชวนเขาคุยก็ทั้งคู่ครับแต่ว่าเทคไทม์ได้เต็มที่จบรายการแบบหมายถึงว่าถ้ายังไม่มั่นใจยังรู้สึกว่าเวลามันไม่มากพอยังไม่ต้องรีบเราอายุแค่นี้เองเดี๋ยวไว้แบบรายการจบไปยังไงมันมีโอกาสอีกมากมายที่เราจะเจอคนอีกมากมายหลายตาหรืออาจจะเจอคนกันเองก็ได้แล้วเราอาจจะไปมั่นใจนะเวลานั้นก็ได้มีอะไรอยากจะถามไหมครับเรื่องอะไรก็ได้เลยอันนี้ติงคือผมชอบรู้สึกแบบว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งเท่าคนอื่นนะครับเวลาต้องทำอะไรที่เป็นการแข่งขันผมจะแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับก็ให้อันนี้เป็นประสบการณ์แหละมันก็คือประเด็นที่สำคัญในรายการนี้ที่เกิดขึ้นพี่คิดว่าณตอนนี้อยากแค่ให้เราใจสู้คิดว่าเรายังไม่ดีอะไรได้เพื่อพัฒนาแต่คิดว่าเราไม่เก่งเพราะเราเก่งได้อยากให้หา motivation บางอย่างอาจจะเป็นใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึก inspire หรือว่า motivation อะไรก็ได้ง่ายๆที่แบบเว็บทำแล้วเว็บคิดแล้วเว็บจำยังมีไฟคือสู้แล้วก็ enjoy กับมันจะดีกว่าโอเคครับขอบคุณครับวันนี้ครับยิ้มมาเลยแตกต่างจากวันแรกที่เจอกันวันนั้นเงียบๆอยากมาเปลี่ยนสายเป็นการแสดงใช่ไหมเพราะว่าฟีฟ่าเคยบอกพี่ว่าแบบเหมือนเราอยากลองทำการแสดงทำไมเราไม่เห็นภาพตัวเองเป็นนักร้องหรอเลยอยากจะมาเปลี่ยนสายเป็นการแสดงหรือว่าเราค้นหาคำตอบว่าเราอยากเป็นคนที่ทำได้ในทุกด้านมากกว่าแค่รู้สึกว่ายังไงก็ได้ทำอยู่แล้วในอนาคตทางด้านร้องเต้นแบบขึ้นเวทีแบบแค่แบบอยากมาทางด้านการแสดงบ้างการแสดงก่อนอะไรการแสดงก็คือพื้นฐานของทุกอย่างในทางด้านการร้องเต้นที่มันก็มาควบคู่กันได้ก็เลยอยากมาการแสดงดูครับ
แล้วถ้ามีคนมาบอกพี่ฟ้าว่าเป็นไอดอลก็ดีอยู่แล้วไม่น่ามาเป็นนักแสดงเลยพี่ฟ้าจะตอบคอมเมนต์ประมาณนี้ยังไงครับ พี่ว่าคิดว่ามันก็เป็นอาชีพที่ควบคู่กันอยู่แล้ว มันแบบมันไปด้วยกันอยู่แล้วครับ แค่ไม่เคยมองว่าทำไมต้องแบ่งแยกแบบแต่ละอย่างดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ โอเคอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งคือ การรู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นหมายถึงว่าพี่เขาต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้อย่างน้อยๆคือมันคืออะไรที่เราอยากมาทำตรงนี้อยู่จุดนี้หรือสิ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าน้องดูเป็นคนกล้าพูดอยู่แล้วแบบน้องแบบeye contactดีมากเลยครับแล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มอยู่เสมอมันเลยดูแบบ relax open ไงครับแต่ว่าเหลือคอนเทนต์ข้างในที่ถ้าเรียบเรียงออกมาได้เนี่ยมันจะจับใจคนอ่ะจริงๆพี่รู้นะว่าเรามีความฝันอันยิ่งใหญ่เหมือนกันอาจจะต้องเก็บไปการบ้านเราฟีฟ้าก็จะพี่ว่าพี่ก็จะเก่งขึ้นจากตรงนี้ด้วยพอเราเนาะเรารู้เลเวลในจุดที่เราอยากจะทำอ่ะได้ข่าวว่าฮอตเหรอครับนิดนึงเหรอไม่ครับไม่แค่น่าจะแต่เรายังไม่เคยอยู่บ้านกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบพี่เลยนะซีซั่นนี้น่าจะยังไม่มี เราอยากลองไหมล่ะไม่มีปัญหานะ แต่ว่าได้ข่าวว่าก็2-3ใจอยู่หรือเปล่าก็แค่เหมือนต้องทำความรู้จักกันมากกว่านี้ไม่ใช่แค่แบบเราไปเลือกเขาแต่มันต้องแบบเลือกด้วยกันเองใช่ครับโอเคก็ขอให้ได้เจอพาร์ทเนอร์ที่เข้ากันหน่อยแต่ว่าอย่างที่พี่บอกพี่ย้ำกับทุกคนเลยพี่ไม่ได้รีบจบไปแล้วยังรู้สึกคิดไม่ออกก็ยังไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบมั่นใจแล้วก็ลุยก่อนได้หมดได้ครับขอบคุณครับเก่งมากสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคมาออโต้แน่นอนว่าเป็นออโต้เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองมากเลยเนาะแล้วก็ค่อนข้างแบบเอ็กเพรสตัวเองแบบออกมาแบบชัดเจนอะไรเงี้ยด้วยความที่เราค่อนข้างแบบมีจุดยืนเป็นของตัวเองเนาะมันจะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบออโต้แบบว่ารับมือยังไงครับกับคอมเมนต์ที่มันเกิดมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาหรือสิ่งใดๆก็ตามที่มันอาจจะมา distract ในการเป็นตัวตนของเราเนี่ยครับอย่างแรกโต้ก็คงไม่คิดที่จะแบบเปลี่ยนตัวตนเพื่อใครอยู่แล้วครับแต่ว่าก็พิจารณาดูว่าสิ่งที่เขาติชมเนี่ยเขาติชมหรือว่าเขาแบบอคติกับเราแล้วเราก็ควรเลือกที่จะเทคในสิ่งที่เราปรับแก้ได้แล้วก็แบบควรจะทำครับแต่ก็คงไม่คิดว่าจะเอามากดดันตัวเองมากขนาดนั้นครับเรื่องการเลือกพาร์ทเนอร์ครับขอแอบถามว่าพอดีว่าคือได้ยินข่าวคราวมาบ้างจากแบบเสียงนกแถวนี้แหละครับเขาก็ซิบมาว่าค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบปักกับเรือนี้เป็นพิเศษเป็นเรื่องจริงไหมฮะหมายถึงว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงไหม1นะแล้ว2คือว่าการที่เราค่อนข้างโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับก็คิดว่าเรื่องพาร์ทเนอร์ใช่ไหมครับเราก็ต้องมีคิดไว้แล้วแหละว่าเราแบบอยากร่วมงานกับใครหรือว่าเราคิดว่าเราแบบคุยกับใครเรารู้เรื่องหรือว่าคิดว่าจะไปต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าถ้าเราปักมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเหมือนเราก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเลยครับแต่ก็คิดว่าการที่เรามองไว้ว่าเราแบบอยากร่วมงานกับใครก็เป็นสิ่งที่ดีครับตอนที่เราไปรายการก่อนหน้าเนาะโอเคเราไม่ได้เดบิวต์ใช่ไหมเราผิดหวังกับตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วอะไรคือเป็นแรงสู้ต่อว่าเฮ้ยฉันจะสู้ต่อไปณตอนนั้นโต้ตกรอบใช่ไหมครับแต่โต้ก็รู้สึกว่าณวัยนั้นแล้วก็ความสามารถของตัวเองทุกอย่างของตัวเองณตอนนั้นนะโต้ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วที่โต้แบบอยู่ถึงตรงนั้นแล้วก็คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดครับแล้วก็เต็มที่กับมันมากก็เลยไม่ได้เสียดายมากครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะหยุดความฝันตัวเองครับจนมาถึงตรงนี้โต้ก็แบบรู้สึกว่าโต้ก็ใกล้ที่จะเข้าความฝันตัวเองมากขึ้นคือโต้เป็นคนที่อยากขึ้นเวทีครับโต้คิดว่าแบบมันใกล้แล้วที่โต้จะไปถึงตรงนั้นก็คือการที่เข้ามาอยู่ในดูมันดีตรงนี้โต้มั่นใจมาว่ามันใกล้ความฝันของโต้มากขึ้นมากครับคือโต้เนี่ยเป็นคนที่แบบเต็มที่มากแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่โต้ได้มาอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยใช่ครับโต้ก็จะเต็มที่กับทุกงานที่โต้ได้รับแล้วโต้ก็แบบมีแพชชั่นมากๆแล้วก็ชอบที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ดีใจครับแล้วก็
เขาเรียกว่าโอเคพี่จะบอกว่า คนเรามันมีไทมิ่งของตัวเอง ทุกอย่างมันก็เป็นผลรวมที่มันพาเรามาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยก็เก็บมันไว้เป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำแล้วก็เป็นแรงผลักดันต่อไปก็อย่าเพิ่งหยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็ตามความฝันไปเรื่อยๆครับสักวันมันจะเป็นไทมิ่งของเราเพราะว่าคนที่มีแพชชั่นจะประสบความสำเร็จเสมอซึ่งพี่เห็นในตัวเราโอเคเย้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้สวัสดีครับ วันนี้ครับตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นได้ข่าวว่ายังไม่ค่อยได้ไปออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วอยากถามว่าแบบมีท้อหรือมีแบบว่ารู้สึกเศร้าเสียใจอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับด้วยระยะเวลาที่มันสั้นมากๆอ่ะมันก็กดดันเหมือนกันเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมอยากเลือกคนที่แบบร่วมเดินทางไปกับเราจริงๆถามว่ามันท้อไหมมันก็มีท้อบ้างพอเราเริ่มเห็นว่าน้องๆเริ่มแบบว่าเริ่มจะมีแบบมีกลิ่นและเริ่มแมทได้เราก็เริ่มแบบว่าบางทีเราไปช่วยคู่นี้ให้มันแบบปลดล็อกเราก็รู้สึกว่าเหงาเองอะไรเงี้ยครับเป็นกรรมเทพมากกว่าใช่เป็นคิวปิดมันก็แต่ว่าเราก็ดีลด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังมีผู้ใหญ่ที่ยังมองเห็น potential เราไม่เคยทิ้งเราก็รู้สึกว่าถ้าผู้ใหญ่ยังเห็นเราก็อยากที่จะเดินต่อไปครับคิดว่าอะไรคืออุปสรรคของพอชณตอนนี้ในวัยที่ทุกคนอายุน้อยมากๆในการเดบิวต์อะครับผมค่อนข้างที่จะโตมันทำให้ผมอาจจะไม่ฟิตอินกับน้องๆมั้งแต่จริงๆอะคือผมสนิทกับน้องๆทุกคนแต่ว่ามันแค่แบบมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันต่างกันมากๆเรื่องของแบบประสบการณ์ attitude อะไรมั้งเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอุปสรรคในการหาพาร์ทเนอร์เหมือนกันด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าผมว่าอายุเฉลี่ยน่าจะน้อยที่สุดใน3รุ่นแล้วแล้วอยากถามว่าถ้าเกิดว่าในวันนี้เนี่ยที่สมมติว่าเราเลือกพาร์ทเนอร์ได้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่พอจะคุยกับพาร์ทเนอร์ในเรื่องของวิชั่นการทำงานมันคือเรื่องอะไรล่ะครับอยากรู้ว่าให้ความสำคัญกับอะไรครับผมคิดตลอดว่าพาร์ทเนอร์คือคนที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาตอบคำถามหรือว่าอะไรที่ต้องเจอสื่อต้องช่วยกันคนไหนถนัดเรื่องไหนก็ช่วยกันตอบไม่ทิ้งกันถ้าเกิดผิดพลาดไม่เป็นไรเราให้อภัยกันได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าการผิดพลาดมันคือการเรียนรู้แล้วก็ต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดถึงมาเป็นเราในวันนี้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองด้วยโอเคแหละการหาพาร์ทเนอร์มันสำคัญก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดดังนั้นแบบไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องนี้ถ้าพี่จะแนะนำจริงๆก็รู้สึกว่าพี่พอดมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ใช่ก็จริงๆก็ไม่อยากให้ติดว่าแบบเราโตเราหรืออะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะอยากให้ลองแบบเอนจอยกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นกับอาจจะเป็นความบ้าๆบอๆของน้องๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องประคับประคองหรือว่าโฮใครเลยอะไรเงี้ยแล้วบิงว่าอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรตัวเองได้เผยเสน่ห์บางอย่างในมุมที่มันไม่ต้องคิดเผื่อใครมากขนาดนั้นเนาะอาจจะเป็นเคมีใหม่ๆที่แบบน้องๆอยู่ด้วยแล้วอาจจะแบบว่าเขาอาจจะเห็นมุมอื่นๆที่นอกจากความเป็นแบบพี่พอชหรือเปล่าเราใช้ความสดใสของเรามาได้เต็มที่มันคือสิ่งที่จะทำให้พอดเติบโตมากกว่าการได้พาร์ทเนอร์อีกเป็นกำลังใจให้ครับพี่พอขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้ำปิงโอเคอยู่กันมาปีกว่าๆแล้วกับดูมันดีเนาะแล้วอยากรู้ว่าคืออะไรที่คิดว่าเป็นจุดที่เรายังต้องแบบปรับปรุงพัฒนาที่รู้สึกว่าอยากทำให้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็มีหลายเรื่องเหมือนกันครับการร้องเพลงการแสดงผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบพอใจอะครับการพูดกับสื่อการพูดกับคนต่างๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบให้ดีขึ้นได้มากกว่านี้คือด้วยความที่เราเจอแพทจิหลายๆครั้งอะไรเงี้ยเรารู้ว่าน้องมีความน่ารักมีความซนมีความแบบความเป็นแพทจิอะที่เราเห็นแล้วเราจะแบบชวนคุยได้ง่ายอะไรได้แบบขำง่ายๆอะไรเงี้ยถ้าแพทจิสามารถหาวิธีการที่จะทำให้เสน่ห์เหล่านั้นมันออกมาโดยที่แบบโดยที่มันมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะบิงว่ามันจะแบบดีต่อตัวแพทจิมากๆเลยแบบแค่เป็นตัวเองคือถ้าเราจะเป็นคนตลกหน้าตายไปเลยทำไปเลยเหมือนยกตัวอย่างพี่เก่งที่เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนมีบีทการเล่นมุกตลกอะไรแบบนั้นปิงเลยแต่เขาก็จะมีบีทของเขาแต่ข้อดีของพี่เก่งคือที่ขอยกตัวอย่างคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวคือเล่นไปก่อนต่อให้มันจะแป๊กต่อให้มันจะขำต่อให้มันจะอะไรก็ตามมันคือสิ่งที่แฟนๆมองเข้ามาแล้วถ้าเขาชอบเองมันไม่จำเป็นว่าต้องเล่นแล้วทุกคนต้องขำแต่ว่ามันจะมีคนที่ชอบในความเป็นเราอยู่ซึ่งมันต้องอย่างน้อยมันต้องแสดงออกมาก่อนโดยที่มันไม่ได้ไปทำร้ายใครนะไม่ได้เล่นมุกหรืออะไรที่มันจะไปบูลลี่คนอื่นหรือทำให้คนอื่นต้องรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจไม่แต่ว่าเราแค่
ทำหน้าที่ของเราในแต่ละบริบทให้ดีอะไรเงี้ยซึ่งน้ำมิงมองว่าน้องแพททำได้พาร์ทเนอร์ยังไงกับณตอนนี้ หนักใจครับก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าก็มีคิดไว้ในใจแล้วครับ แต่ก็ยังอยากขอคำปรึกษาอยู่ดีครับพี่อ๊อฟ เอาจริงๆคือการที่แพทมาตรงเนี้ยมันก็เหมือนมาพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเนาะมาเปิดใจด้วยมาพิสูจน์อะไรบางอย่างด้วย ดังนั้นก็สำหรับพี่ไม่มีอะไรมากเลยก็เชื่อหัวใจตัวเองแหละหมายถึงว่าการเรื่องพาร์ทเนอร์มันแน่นอนพื้นฐานของความสบายใจ2วิชั่นเดียวกันไหมก็ไปคุยกับคนนั้นที่เราพร้อมที่จะเดินทางไปกับเขาอะว่าเรามีความเห็นตรงกันไหมในโค้งสุดท้ายเนี้ยพี่ก็หวังว่าแบบแพทจิจะได้คำตอบที่แบบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับแพทจิจริงเลยปะถ้ายังไม่รู้คำตอบจริงอะไปดูดวงไหมไปดูดวงเชื่อพี่ว่าง่ายสุดละเพราะว่าพี่ก็แอบดูดวงบ้างเพราะพี่รู้สึกบางทีฟีลลิ่งพี่มันก็ตอบได้ยากแต่ว่าบางทีดวงอาจจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ประกอบการตัดสินใจ EP ต่อไปเอาเน็ตสิริภพมาได้ไหมฮะเอามาเปิดไพ่ให้น้องๆดีกว่าแล้วก็เลิกจากไพ่เอาพี่อ๊อฟไม่แน่แล้วถ้ามัน2 จิต 2 ใจดูดวงเชื่อพี่แต่ว่าเทคไทม์ไม่ต้องกดดันโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องพีทคนสุดท้ายของวันนี้เป็นไงบ้างครับมาเจอพี่ๆในบ้านก็รู้สึกช่วงแรกๆวันแรกๆมาก็แบบมีแบบเก่งๆบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าแบบอยู่กันไปกันมารู้สึกว่าแบบพี่ๆเขาก็แบบน่ารักดีเข้ากันได้อยากจะชมก่อนว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็พูดแล้วคอนแทคน้องพูดเราแบบมีเสน่ห์มากขึ้นคืออยู่เฉยๆเรารู้สึกว่าอ๋อโอเคดูดีดูเท่แต่เหมือนพอพูดแล้วมันให้ความชาร์มมิ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคด้วยความที่เขาเรียกเพิ่งเข้าวงการนิดนึงแล้วเนี่ยเอามันคงยังไม่ถึงครึ่งของวงการจริงๆหรอกแต่ว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกว่าก็ต้องยอมรับแบบเป็นอันนี้ก็ก้าวแรกจริงๆของผมที่เข้ามาในนี้เลยครับแต่ว่ารู้สึกว่าโชคดีที่แบบได้เข้ามาในบ้านดูมันดีก่อนเหมือนเป็นแบบมันได้แบบเรียนรู้หลายอย่างทั้งแบบแต่ละมิชชั่นแรกผมก็ได้แบบทั้งแบบถ่ายแบบมิชชั่น2ได้แบบร้องเพลงเพอร์ฟอร์แมนซ์ต่างๆรู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับผมเพราะมันไม่ใช่แบบปุบปับเข้ามาแล้วแบบต้องแบบไปทำอะไรแบบที่ยากเกินตัวขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบเป็นก้าวแรกที่ผมแบบทำแล้วจะเติบโตไปได้เรื่อยๆครับเรื่องพาร์ทเนอร์เราซีเรียสไหมเอาจริงๆพาร์ทเนอร์มันก็มีคิดบ้างว่าคนนี้ถ้าแบบเข้ากับเราน่าจะแบบเข้ากันได้แต่ว่าผมว่าด้วยความที่แบบผมใหม่กับวงการแล้วแบบอายุของผมอะยังรู้สึกว่าแบบมันจะเร็วไปไหมแบบเราจะไม่ต้องแบบรีบขนาดนั้นก็ได้ก็เห็นด้วยนะดีแล้วครับใช่มันเรายัง17อ่ะเรายังมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายในการที่จะคิดเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นนะสมมุติว่าแบบว่าเลทเซแบบเจอพี่ก็ไม่ติดสุดท้ายเรามีการทำงานที่เรารู้ว่าขอบเขตอายุในการทำงานตรงนี้ทำได้ถึงยังไงคือมันก็เป็นสิ่งที่ค่ายพี่คอนเซิร์นอยู่แล้วไม่ได้ต้องห่วงเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคืออยากให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดแน่นอนว่าชาเลนจ์มันยังมีต่อเนาะในครึ่งทางมันยังมีอะไรที่พิสูจน์พีทอีกเยอะแล้วก็อยากเทสอย่างหนึ่งด้วยความที่เราแบบใหม่มากๆแล้วก็ใหม่ในเรื่องของโลกโซเชียลด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างแบบไม่เคยโพสอะไรแล้วก็ใช่แล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นในโซเชียลต่างๆสมมุติถ้าเราเจอแบบคอมเมนต์ที่เนกาทีฟกับใจเรามากๆอ่ะพีทมองว่าเราที่เป็นเด็กอายุ17แล้วจะแฮนเดิลกับสิ่งนี้ยังไงผมก็คือผมว่ามันแล้วแต่ว่าเขาจะแบบคอมเมนต์เนกาทีฟยังไงถ้าเขาแบบด่าเราไม่มีเหตุผลเราก็แค่แบบอิกนอร์มันไปไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเขามาตักเตือนด้วยแบบอะไรที่มีเหตุผลเราก็คงแบบก็น้อมรับฟังไว้ถ้าแบบมีเหตุผลได้จะเอามาปรับใช้ได้ครับก็อยากให้สตรองเพราะว่าโลกของโซเชียลมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายขนาดนั้นแล้วพี่เป็นห่วงเฉยๆด้วยความที่เราอายุเท่านี้แต่ว่าถามเอาตรงๆเลยคือรู้สึกว่าเราโตเกินอายุพอสมควรถึงว่า mindset ใช่ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แค่บอกไว้ว่าโอเคมีอะไรก็ปรึกษากันได้โอเคสู้ๆครับสู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะก็น่าเสียดายนิดนึงพอพี่น้ำปิงมีภารกิจนะฮะที่ต้องไปปฏิบัตินะฮะก็เหลือพี่ที่จะมาประกาศผลว่าใครคือคนที่พี่และพี่น้ำปิงนะฮะชูสที่จะให้ของขวัญและแน่นอนว่าคนที่ถูกเลือกเนี่ยก็จะได้มีสิทธิ์เลือกเพื่อน1คนนะครับได้ไปเฟซไทม์ได้ด้วยนะฮะก็พร้อมหรือยังฮะที่จะได้ยินประกาศนี้พร้อมแล้วโอเคแต่ก่อนอื่นเลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีนะแล้วก็อันนี้ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าเรามีทัศนคติที่แบบดีที่สุดหรือว่าใครไม่ได้คือไม่ดีนะครับก็คือที่บอกว่าเวลากันแค่นี้มันอาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินเคาะได้ 100% เนาะแต่ว่าพี่ก็แค่อยากจะดู
ใครที่ได้ส่งพลังนั้นมาถึงพวกพี่ๆได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งคนแรกนะครับผมนั่นก็คือพอชครับผม ตกใจครับ เพราะว่าคือผมมาแข่งผมไม่ได้คิดเลยว่าผมจะได้รางวัลอะไรก็รู้สึกว่าทำเต็มที่ในทุกมิชชั่นไปก็รู้สึกดีใจครับก็มันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาตอบมามันดีจริงๆแล้วก็ได้เห็นทัศนคติของเขาแล้วก็เขาก็ไม่อายที่เขาจะบอกว่าถึงเขาอยู่เท่านี้แล้วแต่เขายังมีความฝันอันใหญ่หลวงตรงนี้อะไรเงี้ยได้เห็นแพชชั่นของเขาอย่างชัดเจนแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่วันนี้เรามองหาโอเคเมื่อกี้มีคำว่าคนแรกตัวบ้านมีคนที่สองเพราะว่าตัดสินใจกันไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับคนที่สองนะครับนั่นก็คือแน่ออโต้ครับผมด้านข้างกันเลย ก็ดีใจครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นถ้าครั้งนี้เป็นมิชชั่นก็คือเป็นมิชชั่นแรกที่โต้ชนะด้วยก็เลยรู้สึกดีใจแล้วพี่พอชก็ชนะมิชชั่นนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกดีใจกับตัวเองแล้วก็พี่พอชด้วยที่แบบชนะไปด้วยกันครับส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าน้องออโต้มีเมจิกโมเมนต์บางอย่างที่แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นจากการสัมภาษณ์ไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยแต่เราได้เห็นมุมมองเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตที่เขาผ่านมาเลยทำให้เห็นว่าเขาเป็นนักสู้แค่ไหนแล้วก็เราฟังแล้วเราก็รู้สึกน้ำตาคลอไปด้วยกับสิ่งที่เขาต้องผ่านมาเนี่ยก็เลยทัชใจกับออโต้ครับแต่ว่าพิเศษพี่น้ำปิงเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเลือกพาร์ทเนอร์เหมือนกันเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้2คนนี้ได้ไปจูนและปรับความเข้าใจเพื่ออาจจะไปดูว่าแบบความชัดเจนต่างๆในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ2คนนั้นนะฮะคือแพทริกกับลิวจินครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่เราคิดหนักในหัวมากเลยว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วที่น้องๆน่าจะต้องแบบเช็คอัพกันอีกทีเพราะว่าถ้ามันผ่านมาครึ่งทางแล้วมันยังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะไปยังไงกันต่อแล้วก็แอบเป็นห่วงน้องๆที่แบบอาจจะมีความคาดหวังในการกลับมาครั้งที่2เนี่ยก็เลยขอพี่ๆขอรายการที่จะให้ของขวัญกับน้องๆในการแบบไปพูดคุยกันอีกครั้งเพื่อแบบดูซิว่าจะแบบ go through กันยังไงต่อครับ โอเคก็ก่อนที่วันนี้นะฮะจะจบเซสชันของพี่นะครับก็อยากจะเห็นรีแอคเลยอยากให้น้องๆทั้ง2คนเลือกเลยว่าจะให้ใครไปดินเนอร์นะครับโอ้ my god แย่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยากให้ออโต้เป็นคนเลือกก่อนใครคือคนที่เราอยากจะไปดินเนอร์ด้วยครับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมครับแต่ก็คาดหวังว่าการไปเฟรนด์ชิพไทม์ครั้งนี้เนี่ยก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นครับคิดหนักแล้ว บอกได้ใช่ไหมครับคนที่โต้อยากไปดินเนอร์ด้วยเดี๋ยวไม่ลุ้นคือพี่ภูครับแต่โต้หนักใจมากแบบคือโต้ก็เคยไปเฟรนด์ชิพไทม์กับนอนแล้วก็คิดว่าก็ยังไม่ได้ไปเฟรนด์ชิพไทม์กับพี่ภูแล้วก็แบบยังไม่ได้คุยกับพี่ภูเยอะๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอกาสนี้แล้วกันที่แบบจะได้ไปลองแบบคุยกับพี่ภูให้มากขึ้นครับไม่คาดคิดนะเนี่ยตอนที่น็อตไปเฟรนด์ชิพไทม์ด้วยก็น่าจะรู้แหละออโต้ไม่ได้จะเลือกน็อตเป็นคนแรกอยู่แล้วก็แอบตกใจนะเพราะก็ไม่คิดว่าออโต้แบบจะเลือกแอบเหนือความคาดหมายไปนิดนึงแต่ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่อาจจะมีเวลาพูดคุยกันมากขึ้นโอเคต่อไปพอครับผมตอนแรกผมลังเลไว้หลายคนเลยครับพีทแล้วก็ลิวจินครับคนที่ผมอยากใช้เวลาเฟรนด์ชิพไทม์ด้วยก็
น้องปังครับ โอเคจังหวะที่กำลังจะเลือกครับ ผมแบบหันไปมองสบตากับปังปุ๊บเห็นปังเศร้าทำหน้าหิวผมก็เลยงั้นเลือกปังแล้วกัน ตอนผมได้ยินผมก็ โอ้ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจแล้วก็อึ้งเหมือนกันครับ ก็ขอให้ใช้เวลานะฮะไปทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็น้องๆที่ไม่ได้ไปก็อย่าเสียใจก็เราก็ยังทำความรู้จักกันในบ้านทำอาหารกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรอที่น้ำปิ้งกินมาเดี๋ยวต้มให้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดเนาะยังมีชาเลนจ์ต่อไปที่ต้องแบบพิสูจน์ความสามารถมากขึ้นไปอีกแต่อย่างที่พี่บอกว่าตรงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะอยากให้ทุกคนตั้งใจโดยเฉพาะโชว์สุดท้ายพี่ก็จะกลับมานั่งดูทุกคนนะครับว่าทุกคนจะมีเพอร์ฟอร์แมนซ์ยังไงบ้างนะครับผมแล้วหวังว่าวันนั้นทุกคนจะได้ข่าวดีครับผมขอบคุณครับปกติแบบชอบกินปะแบบซูชิกระดิบ กินแบบก็กินบ่อยอยู่ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างแบบ ตอนอยู่แบบในบ้านอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับพี่แล้วพี่เป็นไงบ้างครับพี่ก็สนุกดีครับจริงเหรอวันนี้ได้เจอแบบพี่น้ำปิงด้วยเป็นไงยังอยากเลิกพี่พัดน้ำปิงเป็นพาร์ทเนอร์อีกปะโอ้เขาไม่ได้หรอกครับพี่เขามีพาร์ทเนอร์อยู่แล้วพี่พอสล่ะครับพี่พอสชอบคนแบบไหนพี่แบบเป็นที่สำหรับพี่มองพาร์ทเนอร์เป็นแบบเหมือนแบบตัวเราอีกคนเลยครับพี่อยากแบบเจอคนที่พี่อยากแชร์ทุกอย่างได้อะคือแชร์ไปแชร์กลับนี้เหรอครับใช่พี่รู้สึกว่าในการเป็นพาร์ทเนอร์เราให้บวกเขาก็ให้บวกนี่เหรอครับยังไงอ่ะแปลให้ฟังหน่อยให้บวกกันเราให้พลังบวกเขาก็ให้พลังบวกเรานี่นะประมาณว่าพี่รู้สึกว่าในเส้นทางเนี้ยมันจะมีวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดีอ่ะเราก็คงอยากจะแชร์ทุกอย่างให้กับใครสักคนใช่ไหมพี่ก็อยากจะให้พาร์ทเนอร์เป็นคนนั้นเพราะว่าปังก็พี่ว่าปังก็แบบจากแบบว่าชยศอะไรเงี้ยปังก็มีงานก็แบบมันมีวันที่เรานอนน้อยวันที่เราแบบหงุดหงิดวันที่เราเครียดอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบบางวันที่เรารู้สึกไม่ดีเราได้เจอเขามันเหมือนเติมพลังอะไรเงี้ยก็อยากจะเจอคนอย่างนั้นคนที่แบบเป็นเหมือนความสบายใจของเรามั้งผมจะบอกพี่พอสว่าเดี๋ยวพี่พอสก็เจอครับเพราะว่าพี่พอสเป็นพี่ที่แสนดีมากๆจริงๆนะยังไงไหนเล่ายังไงไหนเล่าก็เวลาผมมีปัญหาอะไรผมปรึกษาพี่พอสก็ช่วยตลอดช่วยให้คำอธิบายอะไรอย่างงี้แต่ถ้าพี่มีพาร์ทเนอร์พี่เอามาให้ผมสแกนก่อนนะพวกผมจะช่วยดูให้เพราะผมแก๊งเจน5สแกนพาร์ทเนอร์ให้พี่พอสเนี่ยครับพอจะได้ไหมครับแต่ว่าเจน5ทุกคนมีพาร์ทเนอร์เกือบหมดเลยนะอ้าวก็เขาก็เอ็นดูพี่ไงพี่ผมยังเอ็นดูในแบบพี่ที่เป็นพี่ไงพี่ที่เอ็นดูเนี่ยอ้าวเราไม่ปกป้องพี่หรอเรามาปกป้องพี่เหรอแปลกๆว่ะก็ปกป้องอ้าวผมหมายถึงแบบถ้าพี่เจอพาร์ทเนอร์ให้พวกผมมาสแกนก่อนได้เลยเย้สมกับที่ยังคงเหลือดีครับแต่ว่าพี่นะอย่าไปเลยนะเข็มเอ้าพ่อฝาบาทมาทำอะไรที่นี่พะยะค่ะบทอาจจะไม่เข้าปากเลยพี่เลือกได้ละพี่เลือกแล้วเหรอฉันน่ะเลือกคนที่ฉันเลือก